เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนทั้งหลายผู้สนใจใฝ่ธรรมผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนวันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วปีใหม่สงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษาหน้าหนาวหน้าร้อนหน้าฝนวนเวียนกันไปการเวลาย่อมกลืนกินชีวิตของเราท่านทั้งหลายไปสู่ความชราไปสู่ความพลัดพรากชีวิตมนุษย์เรานี้น้อยนักอายุสั้นพลันตายชีวิตน้อยๆไม่ถึงร้อยก็ลาลับฉะนั้นตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ต้องดิ้นรนต่อสู้กันไปจะสุขหรือทุกข์ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปบ้างโชคดีบ้างโชคร้ายทุกอย่างก็ตามเหตุตามปัจจัยเวลามีความสุขก็อย่าหลงระเริงเวลามีความทุกข์ก็อย่าคิดสั้นเมื่อมีทุกข์ได้ก็มีสุขได้มีสุขได้ก็มีทุกข์ได้มันสั่งสมอบรมคุณงามความดีเอาไว้อย่าคิดว่าการทำดีไม่ได้ดีทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่วอย่างแน่นอนส่วนคนที่คิดว่าทำดีไม่ได้ดีเพราะอะไรลองมาฟังดูผู้มีปัญญาน้อยยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงเมื่อไม่ได้ศึกษาเรื่องกรรมจึงมีความเห็นผิดว่าทำชั่วได้ดีทำดีได้ชั่วนอกจากนี้ความเห็นผิดอาจมีสาเหตุมาจาก 1. เป็นพวกค้ากำไรเกินควรทำดีนิดเดียวแต่หวังได้ดีมากๆเมื่อไม่สมหวังก็บ่นว่าทำดีไม่ได้ดี 2. ทำยังไม่ถึงดีก็เลิกเสียก่อนถ้าหุงข้าวก็คงได้ข้าวสุกๆดิบๆ 3. ทำเลยความพอดีถ้าหุงข้าวก็คงได้ข้าวไหม้ 4. ทำไม่ถูกดีไม่สร้างเหตุที่ตรงกับผลที่ต้องการเช่นอยากรวยด้วยการซื้อหวยเลยจนตลอดชาติ 5. ไม่เห็นเมื่อคนอื่นทำดีเห็นแต่เวลาเขาได้ดีก็เลยบ่นว่าเขาไม่ทำดีแต่ได้ดี 6. เข้าใจว่าดีคือรวยเพียงอย่างเดียวเมื่อทำดีแล้วไม่รวยได้ดีอย่างอื่นเมื่อไม่สมหวังก็บ่นว่าทำดีไม่ได้ดี 7. ใจร้อนเกินไปเพิ่งหุงข้าวไม่ถึง5นาทีก็หวังให้ข้าวสุกเมื่อไม่ได้ดังใจก็บ่นท้อแท้ 8. ทำความดีไม่ถูกบุคคลเช่นทำความดีกับโจรผู้ร้ายฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้รับฟังการทำความดีการทำบุญการทำกุศลที่เราได้ทำลงไปแล้วนั้นมันไม่ได้สูญเปล่าเลยเพียงแต่ว่าต้องรอวันรอเวลาคุณงามความดีอันนั้นจะส่งผลฉะนั้นการทำความดีทำลงไปอย่าได้ท้อแท้ทำวันละนิดวันละหน่อยมีการรักษาศีลให้ทานเป็นต้นฟังธรรมะประพฤติปฏิบัติหาเวลาหาโอกาสนั่งสมาธิฟังธรรมแผ่เมตตาบุญกุศลความดีอันนั้นก็จะบังเกิดอันแรกที่เราจะได้ก็คือความสุขความสุขสงบความเย็นอกเย็นใจที่จะบังเกิดมี
ในจิตในใจของเรานั่นแหละคือบุญบุญแปลว่าความสุขก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังขอการฟังธรรมทุกครั้งจงเป็นพลวะปัจจัยจงเป็นอัธยาศัยจงเป็นวิสัยติดตามไปทุกภพทุกชาติจนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร